ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยก็ยังคงเผชิญกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับเดี๋ยวนี้ร้อนมากๆคือบางจังหวัดนะครับอุณหภูมินี่พุ่งทะลุ40องศาเซลเซียสไปแล้วอย่างกรุงเทพเองนะครับออกไปทานข้าวตอนกลางวันนี่เหงื่อตกเลยทีเดียวร้อนทีเดียวนะครับช่วงนี้ร้อนมากนะครับแต่บางจังหวัดก็มีฝนตกด้วยคุณผู้ชมครับต้องเตือนกันนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับอาจจะมีฝนตกมากขึ้นประชาชนในพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับรายงานอากาศนะครับจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็รายงานนะครับสภาพอากาศทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับรวมทั้งมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงใน21จังหวัดด้วยกันเช่นที่จังหวัดตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์อุดรธานีขอนแก่นนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีเป็นต้นนะครับก็ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังอันตรายจากพายุลมแรงด้วยโดยคาดการณ์นะครับอากาศในช่วงระหว่างวันที่9ถึง10พฤษภาคมอย่างภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนรายงานอากาศตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับอากาศทั่วไปร้อนมีฟ้าหลวงตอนกลางวันโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและก็ภาคกลางครับทางนี้ก็ประกาศเตือนนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ15พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับควรที่จะอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณารวมถึงสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับค่ะตอนนี้นะคะหลายพื้นที่ที่เจอพายุฝนถล่มเข้าไปอย่างหนักแล้วนะคะอย่างที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมตอนนี้ทั้งคณาจารย์นักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีก็ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ช่วยไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดอุดรธานีว่าจะมีช่องทางไหนสามารถช่วยเหลือได้บ้างนะคะปรากฏว่าที่คณาจารย์ลงไปตรวจสอบ2พื้นที่ก็คือสถานศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีกับวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีค่ะปรากฏว่าถูกพายุพัดพังเสียหายเยอะพอสมควรแต่ว่าที่ลงพื้นที่หนักกว่านั้นก็คือพื้นที่ชุมชนเก่าจาน6ทางคณาจารย์นะคะบอกว่าเห็นเลยว่าชาวบ้านเจอปัญหาร้ายแรงกว่าที่คิดหลายคนเลยค่ะจะอยู่ในบ้านของตัวเองก็ไม่ได้เพราะว่าสภาพนี่พังไปหมดแล้วเตรียมที่จะทำการซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็ระบบไฟฟ้าที่พังเสียหายหวังจะให้คืนสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดคุณอาชวินคะนี่ก็โดนพายุถล่มมาแล้วถึง3วันด้วยกันนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่กว่าจะไปช่วยเหลือก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะใช่ครับคือฝนตกหนักจริงๆนะครับที่อุดรธานีตอนนี้ก็อาจจะขอความร่วมมือเด็กอาชีวะนะครับเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะอุดรธานีก็ว่าหนักแล้วนะคะที่จังหวัดเลยก็หนักไม่แพ้กันเพิ่งจะเกิดเหตุไปไม่นานมานี้สดๆร้อนๆ8พฤษภาคมนี่คือบ้านของประชาชนที่พังลงมาหมดเลยเนี่ยนะคะหลังคาก็พังถล่มลงมาส่วนราชการก็ได้รับความเสียหายแล้ววันนี้ล่ะค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและส่วนจังหวัดเขาจะเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าตั้งแต่มีนาคมยาวมามีนาคมเมษายนพฤษภาคมบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานกว่า30จังหวัดนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน800หลังคาเรือนซึ่งก็ได้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการมาแล้วนะคะว่าให้ทางจังหวัดรีบเข้าไปช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเลยครับก็ถือว่าช่วงนี้ประชาชนก็ต้องเฝ้าระวังนะครับอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองนะครับรวมถึงลมกันโชกแรงตอนนี้บอกว่าหากเจอต้นไม้ใหญ่ๆป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปอยู่ใกล้แล้วกันนะครับโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุก็มีเยอะครับ